น้ำท่วมบ้านไปแล้วครับตอนนี้เกาะเกร็ดใช่เดี๋ยวให้ดูสภาพนะครับประตูบ้านนะครับนี่ครับเห็นรอยไหมครับนี่อันนี้ระดับน้ำปี54นะครับวันนี้ยังไม่เยอะนะครับนายไปสำรวจบ้านปู่ย่านะครับน้ำท่วมขนาดไหนนะหน้าประตูดูสิทางออก ครัวนะครับกำลังจะเข้าแล้วตรงนี้ลึกกว่าเมื่อกี้นะมันจะสุดน้ำขึ้นแล้วนี่นะรองเท้าพ่อจะไม่รอดแล้วลูกมีปลาด้วยปลากระถางต้นไม้จมไปหมดแล้วนะยกเท่าที่ยกได้นะครับไม่ใช่เก็บเลยนะไม่ใช่อ้าวนายตอนนี้เป็นยังไงนี่คือปากซอยทางเข้าบ้านนายนะครับโอ้โหน้ำแรงไหนดูหน่อยสินี่ครับวันนี้วันที่2 ตุลานะครับ